สิ่งที่บ่งบอกว่าคุณคือมนุษย์อินโทรเวิร์ตไม่ค่อยยิ้มให้ใครก่อนไม่ทักทายใครก่อนคนภายนอกเลยมองว่าหยิ่งทำงานเสร็จรีบกลับบ้านไม่ชอบปาร์ตี้ไม่ชอบคนเยอะๆมีเพื่อนน้อยมากหรือว่าแทบจะไม่มีเลยจนคนภายนอกคิดว่านิสัยคงจะไม่ดีจนไม่มีใครอยากจะคบไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใครชอบทำอะไรด้วยตัวเองชอบพึ่งพาตัวเองความสุขคือการได้อยู่บ้านคือการได้อยู่ในห้องนอนและไม่ชอบสุงสิงอะไรกับใครเพราะว่ามันรู้สึกว่าสบายใจ Introvert และ Extrovert มันอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบใช้ชีวิตแบบไหนแล้วมันมีความสุขที่สุดถ้าคุณเอ็นไปทาง Introvert มากคุณก็จะเป็น Introvert ถ้าคุณเอ็นไปทางด้าน Extrovert แล้วมันมีความสุขมากๆคุณก็จะเป็นคน Extrovert แค่เพื่อนๆที่ผ่านมาดูคลิปผมมีนิสัยแบบที่ผมว่ามาไหมฝากคอมเมนต์ด้วยนะและถ้าใครยังไม่กดติดตามนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะ